Facebook would be F.A. first two letters สมมติว่าเราจะเข้าเฟซบุ๊กใช่ไหมคะเราจะใช้ F.A. ในการแทนตัวด้านหน้ามันช่วยในการจำ so instead of I would put 1 so L and then instead of O I would put 0 V E T H A 1 L A N D and for line it would be L I and C. Can you type that in please? Capital F, capital A. ใหญ่นะ 1 ใหญ่ ค่ะ L 0 V E Side face. And 100%. เนี่ย Okay. ถ้าเราเขียนตรงๆดูสิ ถ้าเขียนตรงๆอ๋อโอเคค่ะ ไอเริ่มเนี่ยเรามันจะได้เท่าไหร่ใช้แค่นี้จะได้เท่านี้ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเราทำเป็นเหมือนกับว่า เอาตัวโค้ดตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่เราจำเอง เป็นตัวเลขของเราหรืออะไรของเราที่เราใช้แบบตามความเข้าใจของเราจะเพิ่มความยากขึ้น แล้วก็ใช้สำนวนเหมือนที่แรมเคยบอกว่าใช้สำนวนที่จำ